วิกฤตอาหารพิษสงครามที่จะมาในสเต็ปต่อไปคือถ้าสงครามมันยังตีกันไม่จบเนี่ยนะนอกจากวิกฤตพลังงานที่เราจะได้เจอกันแน่ๆแล้วเนี่ยที่รุนแรงกว่าจะเป็นวิกฤตอาหารเลยค่ะ Well, there's a knock-on effect on food too. Farmers here in the UK say the fertilizer is so expensive. เพราะว่าสงครามที่อิหร่านสิ่งที่เขาทำคืออะไรปิดช่องแคบฮอร์มุสช่องแคบฮอร์มุสที่ใครก็บอกว่ามันคือคอขวดพลังงานแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะสิมันยังเป็นคอขวดอาหารของโลกอีกด้วยคือไม่ใช่แบบว่ามันมีการขนส่งอาหารโดยตรงผ่านช่องแคบฮอร์มุสอะไรแบบนั้นหรอกนะแต่มันมีการขนส่งปุ๋ยที่แบบวันละประมาณ 18.5 ล้านตันหรือว่าครึ่งโลกผ่านช่องแคบฮอร์มุสค่ะซึ่งถ้าใครบอกว่าอุ๊ยก็ขนส่งปุ๋ยแล้วมันวิกฤตอาหารยังไงเพราะปุ๋ยคือส่วนผสมหลักในการปลูกอาหารของโลกทั้งใบนี้แต่ถ้ามาถึงตรงนี้ใครยังคิดว่าอุ๊ยถ้างั้นประเทศไทยสบายเลยเพราะว่าประเทศไทยอู่ข้าวอู่น้ำอยู่แล้วคงไม่เป็นไรหรอกใช่ประเทศไทยอู่ข้าวอู่น้ำแต่ไม่ใช่อู่ปุ๋ยนะคะประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยเคมีเนี่ยประมาณ 90% ของประเทศอันนี้คือยังไม่ได้แยกประเภทนะซึ่งในจำนวนนั้นส่วนใหญ่มาจากตะวันออกกลางเหมือนกันนั่นหมายความว่าถ้าสงครามอิหร่านเขายังรบกันไม่จบข้าวจะยากหมากจะแพงซึ่งมันก็จะไม่ได้รุนแรงแค่ในประเทศไทยหรอกนะคะแต่ทั้งโลกเลยคลิปนี้ขอขอบคุณปุ๋ยตรารถเกษตรผู้สนับสนุนหัวข้อวิกฤตอาหารพิษสงครามสถานีต่อไปของช่องทราย Money Monster ค่ะหรือสามารถสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือว่าจะเซฟไว้ดูทีหลังก็ได้นะหรือว่าที่อยากให้ทำมากที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำใครยังไม่ได้กดแค่ครั้งเดียวก็พอเผื่อทรายลงคลิปครั้งหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมคะขอบคุณค่ะมาคลิปนี้พิษสงครามถ้าบอกว่าการขาดแคลนพลังงานคือความเสี่ยงใหญ่ของทุกประเทศในโลกการขาดแคลนอาหารคือความเสี่ยงที่ใหญ่ยิ่งกว่าอีกเพราะว่าคนเราเนี่ยนะมันอาจจะไม่ควักอาวุธขึ้นมาจ้วงคนข้างบ้านเพื่อแค่แย่งน้ำมันแต่ถ้ามันท้องหิวโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือว่าลูกหิวมันมีความเป็นไปได้แล้วค่ะว่าอาจจะมีการควักอาวุธไปจ้วงคนข้างบ้านเพื่อปล้นอาหารกันซึ่งถ้าสงครามในอิหร่านมันยืดเยื้อแล้วมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสต่อไปมันจะไม่ใช่แค่การขวางซัพพลายเชนด้านพลังงาน 25% ของโลกแต่มันจะขัดขวางซัพพลายเชนด้านอาหารคือการส่งออกปุ๋ยแบบครึ่งโลกด้วยนะเพราะว่าการปิดช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยค่ะมันจะเป็นการตัดการส่งออกปุ๋ยไปถึงวันละ 18.5 ล้านตันซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเอ้าส่งปุ๋ยไม่ได้แล้วไงทำไมถึงเป็นวิกฤตอาหารเราไม่ได้กินปุ๋ยนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคะมันเป็นเพราะว่าปุ๋ยมันเกี่ยวโดยตรงกับอาหารเลยค่ะคือปุ๋ยเนี่ยเป็นส่วนผสมหลักที่เกษตรกรเขาเอาไว้ใช้ในการปลูกข้าวปลูกอาหารของทั้งโลกแล้วเรากลับมาดูที่ช่องแคบฮอร์มุสไอช่องแคบเล็กๆตรงนี้เนี่ยที่มันติดอยู่กับอิหร่านเนี่ยมันมีการวางกับระเบิดนะคะมันไม่ใช่แค่แบบประกาศเฉยๆและมีการวางกับระเบิดอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นแปลว่าเขาสั่งปิดช่องแคบฮอร์มุสมันไม่มีฟิลเตอร์ที่จะแยกหรอกนะคะว่าผ่านไม่ได้เฉพาะเรือที่ขนส่งพลังงานมันผ่านไม่ได้เรือทั้งหมดนั่นแหละค่ะซึ่งในจำนวนนั้นมันก็มีเรือที่ขนส่งปุ๋ยด้วยไงซึ่งประเทศตะวันออกกลางเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ผลิตปุ๋ยเยอะเลยนะเรามาดูแผนที่นี้ซาอุดิอาระเบียคูเวตบาห์เรนกาตาร์ UAE โอมานตรงเนี้ยเป็นกลุ่มประเทศที่ส่งออกปุ๋ย 20% ของโลกใบนี้ค่ะ 20% ก็คือ1ใน5เลยนะซึ่งปุ๋ยพวกนั้นก็จะมีแอมโมเนียฟอสเฟตซัลเฟอร์ก็คือหลักๆที่ชาวนาใช้ปลูกอาหารนั่นแหละซึ่งที่พูดไปเนี่ย 20% มันคือปุ๋ยแบบรวมๆไงแต่สถานการณ์มันจะแย่ไปกว่านี้อีกถ้าเกิดว่าพูดให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นคือยูเรียเพราะภูมิภาคตรงเนี้ยคือผลิตยูเรียคิดเป็น 50% ของทั้งโลกหรือครึ่งหนึ่งของโลกเลยและยูเรียมันเรียกว่าเป็นส่วนผสมที่นิยมใช้มากในการทำปุ๋ยไนโตรเจนของโลกใบนี้ถามว่าปุ๋ยไนโตรเจนใช้ปลูกอะไรก็เอาไว้ใช้ปลูกพวกธัญพืชข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยอาหารหลัก
และอย่างที่เคยเล่าว่าพิษความรุนแรงของสงครามมันไม่ได้อยู่แค่ที่ว่ารุนแรงแค่ไหนขยายวงกว้างเท่าไหร่แต่มันขึ้นอยู่กับว่านานแค่ไหนด้วยซึ่งช่วงประมาณสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยอิหร่านไปโจมตีลาสลัฟฟานศูนย์กลางแหล่งพลังงานของกาตาร์ซึ่งมันไม่ใช่แค่ฮับ LNG ที่ใหญ่ที่สุดแต่มันยังเป็นฮับผลิตปุ๋ยที่ใหญ่ที่สุดด้วยซึ่งใช่การโจมตีนี้นอกจากจะทำให้กาตาร์ผลิต LNG ไม่ได้แล้วยังทำให้กาตาร์ผลิตปุ๋ยไม่ได้ด้วยซึ่งไอ้ตรงลาสลัฟฟานเนี่ยนะผลิตปุ๋ยอยู่เป็นวันละพันตันเลยแล้วบอกเลยว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นในอิหร่านเนี่ยไม่ใช่จุดเริ่มต้นความรุนแรงที่ทำให้เกิดวิกฤตอาหารขึ้นในโลกหรอกนะเพราะถ้านับย้อนไปเนี่ย6 ปีที่ผ่านมาสงครามในอิหร่านเนี่ยมันคือตัวกระตุ้นให้เกิดวิกฤตอาหารครั้งใหญ่ของโลกนับเป็นครั้งที่3แล้วในรอบ6 ปีที่ผ่านมาครั้งแรกก็คือวิกฤตโควิดครั้งที่2ก็คือสงครามรัสเซียยูเครนตอนจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2022 นะพื้นที่ที่เคยเป็นแบบเป็นฟาร์มปลูกธัญพืชอะไรเงี้ยกลายเป็นสนามรบก็ส่วนหนึ่งนอกจากนั้นก็คือพอร์ตท่าเรือที่ยูเครนเคยใช้ส่งออกเรือไปขายธัญพืชนะผ่านแบล็กซีรัสเซียบอกไม่ให้ส่งออกมายิงเลยนะซึ่งเราจะเห็นเลยนะคะว่าไอตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะราคาธัญพืชคือพุ่งปี๊ดเลยแล้วก็มาถึงวันนี้2026ก็คือครั้งที่3สงครามอิหร่านค่ะที่มันทำให้เกิดปัญหาว่าโลกเนี้ยส่งออกปุ๋ยกันไม่ได้ถ้าให้ตอนนี้นะคะราคาปุ๋ยเนี่ยมันดีดขึ้นมาเฉลี่ยในโลกนะประมาณ 10-30%แต่บางภูมิภาคคือแรงกว่านี้แต่ก็จะบอกว่าไอ้ราคาอาหารอะไรตอนนี้มันเริ่มดีดแหละแต่มันยังไม่พีคเท่ากับตอนปี 2022 ที่สมัย Black Sea Grain Deal แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่มันจะดีดหรือว่าพีคขึ้นไปมากกว่านี้หรือพีคเกินพีคเดิมไปได้ไหมเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงของสงครามจะแค่ไหนและจะปิดฮอร์มูสไปถึงเมื่อไหร่พอมาถึงตรงเนี้ยวันนี้เราจะได้เห็นความเชื่อมโยงกันระหว่างพลังงานปุ๋ยและอาหารแบบชัดเจนขึ้นมากๆมันแยกกันไม่ออกเพราะว่าอะไรรถไถนาใช้น้ำมันดีเซลผลิตข้าวขึ้นมาจะบรรจุใส่ถุงก็ต้องใช้พลังงานหรือคุณไม่ได้ทำการเกษตรคุณเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์เนาะเลี้ยงสัตว์อะจะเอาเนื้อมันเก็บเอาไว้ก็ต้องเก็บไว้ในห้องความเย็นหรือไม่ก็ตู้ฟรีซซึ่งก็ต้องใช้พลังงานใช่ปะอย่างทรายเคยทำคลิปจีนตุนอาหารนะเขาบอกว่าเขาเก็บเนื้อหมูเอาไว้เป็น10 ปีชอบมีคนมาแซวว่า10 ปีจะยังกินได้ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเก็บมันก็จะต้องใช้ตู้ฟรีซแบบฟรีซแหละแล้วถ้าพลังงานมันไม่พอแปลว่าหมูทั้งตู้นั้นอาจจะไม่ถึง10 ปีแล้วนะอาจจะเสียหมดเลยก็ได้ซึ่งใดๆเนี่ยพลังงานมันคือ 50% ของต้นทุนราคาอาหารแบบเฉลี่ยทั้งโลกนั่นแหละซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าวิกฤตพลังงานมันมาแล้วไงเพราะฉะนั้นราคาพลังงานมันพุ่งไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าช่องแคบฮอร์มุสยังไม่เปิดปุ๋ยยังขาดแคลนราคาปุ๋ยพุ่งตามแน่ๆและถ้าราคาปุ๋ยมันพุ่งขึ้นไปสิ่งนี้ไปบวกกับวิกฤตพลังงานนะมันจะยิ่งทวีคูณความรุนแรงให้กับความมั่นคงไม่ใช่ของประเทศของทั้งโลกให้มันพังลงมาพร้อมๆกันเลยก็คือทั้งอาหารและพลังงานมาถ้างั้นณจุดนี้ที่ปุ๋ยมันส่งออกมาจากตะวันออกกลางไม่ได้ใครเดือดร้อนบ้างเอาเทียร์แรกประเทศที่ส่งออกอาหารทั้งหลายเดือดร้อนก่อนค่ะอย่างเช่นบราซิลหนึ่งในผู้ส่งออกอาหารเบอร์ใหญ่ของโลกอินเดียซื้อปุ๋ยจากตะวันออกกลางนะนับเป็น2 ใน 3ของปุ๋ยที่ใช้ทั้งประเทศอินเดียและใช่ไทยแลนด์โดนค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าใช่ประเทศไทยเราโหวิกฤตอาหารจะโดนไทยหรอเพราะว่าไทยอู่ข้าวอู่น้ำก็ใช่อย่างที่บอกแหละว่าไทยอู่ข้าวอู่น้ำแต่เราไม่ได้เป็นอู่ปุ๋ยไงเพราะว่าเราไม่ได้มีก๊าซธรรมชาติราคาถูกมากพอเอาไว้สำหรับผลิตปุ๋ยไนโตรเจนหรือว่าไทยไม่มีแหล่งโพแทสฟอสเฟตขนาดใหญ่ค่ะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรบอกนะคะว่าประเทศไทยมีการนำเข้าปุ๋ยเคมีเนี่ยเฉลี่ยประมาณ
5-6 ล้านตันต่อปีถามว่าเรานำเข้าจากใครเยอะที่สุดจริงๆแล้วว่าไทยนำเข้าจากจีนเป็นอันดับ1ค่ะแต่อันดับ2 3 4เรียงลงมาเนี่ยนะคะก็คือตะวันออกกลางหมดเลยไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียกาตาร์โอมานซึ่งทุกคนอยู่ในวงสงครามหมดเลยค่ะถ้างั้นบางคนบอกว่าสบายใจแล้วอย่างน้อยแบบคนที่เรานำเข้าปุ๋ยอันดับ1เป็นจีนเขาก็คงจะยังขายให้เราได้เนาะ จีนจำกัดการส่งออกปุ๋ยบางสูตรเรียบร้อยแล้วนะเรามาดูข้อมูลการนำเข้าปุ๋ยกันต่อดีกว่าค่ะคือข้อมูลจากสำนักปลัดกระทรวงพาณิชย์ปี 2024 นะคะประเทศไทยนำเข้าปุ๋ยเนี่ยเยอะมากมูลค่าการนำเข้าปุ๋ยของประเทศไทยนะคือ 91,300 ล้านบาทค่ะและเฉพาะ3ประเทศตะวันออกกลางที่บอกไปนะคะหลักๆคือซาอุดิอาระเบียไทยนำเข้า 17,800 ล้านบาทโอมาน 5,430 ล้านบาทกาตาร์ 4,000 ล้านบาทรวมๆแล้วก็คือแค่3ประเทศตะวันออกกลางเนี่ยไทยนำเข้ามาทั้งหมด 27,000 ล้านบาทหรือว่าประมาณ 29.9% 30% อะของมูลค่านำเข้าปุ๋ยทั้งหมดเลยซึ่งข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ปุ๋ยมันขาดแคลนเนาะแล้วก็ราคามันก็พุ่งด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้มีศึกแย่งปุ๋ยเดือดเอเย่นเกษตรแห่ตุนตลาดในประเทศ 90,000 ล้านป่วนผวาราคาพุ่งไม่หยุดน่าจะเป็นราคาปุ๋ยนั่นแหละเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้จีนเขาจำกัดการส่งออกปุ๋ยบางสูตรแล้วก็เลยทำให้ราคายูเรียในตลาดโลกตอนนี้นะคะขึ้นไปเยอะเหมือนกันจากตันละ$400สหรัฐเป็นตันละ$700สหรัฐแล้วค่ะต่อมาแล้วอย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าไอ้สงครามที่มันเกิดขึ้นในอิหร่านน่ะแล้วมันทำให้ปุ๋ยเริ่มขาดแคลนน่ะนี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของวิกฤตอาหารที่เกิดขึ้นในโลกนะคำถามคือว่าแล้ววิกฤตอาหารที่โลกนี้กำลังเผชิญอยู่มันแรงไหมอ่ะมันประมาณไหนหรอหลายๆคนบอกว่าเราอยู่ในประเทศไทยอ่ะเราก็ยังไม่ได้สัมผัสกับคำว่าวิกฤตอาหารเนาะแต่ในบางพื้นที่ของโลกที่เขายากจนข้นแคลนแล้วเขาก็อดอยากอยู่แล้วอ่ะมันรุนแรงมากค่ะข้อมูลจาก World Food Program นะคะบอกว่าประชากรโลก345 ล้านคนจากทั้งหมด79ประเทศคือจำนวนที่ World Food Program บอกว่าพวกเขาอดอยากกันจนถึงขั้นสามารถอดอาหารตายไปได้เลยกับภาวะขาดแคลนข้าวที่รุนแรงที่สุดในรอบ20ปีซึ่งไอ้ตัวเลขเนี้ยบอกเลยว่ามันรุนแรงแล้วมันไม่ปกติเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นถึง3เท่านะภายใน2ปีและอย่างที่บอกว่ามันเคยถูกกระตุ้นมาแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้2ครั้งที่รุนแรงมากๆก็คือตอนสงครามรัสเซียยูเครนค่ะมันทำให้ราคาข้าวของประเทศที่เป็นผู้ส่งออกข้าวระดับต้นๆของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น 15-20% ใครบ้างก็มีอินเดียเวียดนามไทยตอนนั้นราคาข้าวเราก็เคยพุ่งซึ่งช่วงปี 2022 นั่นนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ราคาขึ้นสูงสุดในรอบ12ปีเลยแล้วถามว่าแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกทุกประเทศจะทำยังไงมาเดี๋ยวเราแฟลชแบ็กกลับไปให้ดูตอนปี 2022 นะตอนที่มันเริ่มจะแบบฮึ่มจะมีวิกฤตอาหารขึ้นมาทุกประเทศเขาทำยังไงกันรู้ป่ะตอนนั้นประเทศที่ส่งออกข้าวเป็นอันดับ1ของโลกก็คืออินเดียยกธงประเทศแรกเลยแบนไม่ส่งออกข้าวแล้วจ้ะตอนนั้นทำให้ประเทศที่นำเข้าข้าวจากอินเดียคือ42ประเทศได้รับผลกระทบทั้งหมดซึ่งประเทศพวกนั้นเนี่ยหลักๆก็จะอยู่เอเชียแล้วก็แอฟริกาเพราะว่าอินเดียเขาเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวได้เยอะเพราะเขาผลิตได้เยอะและเขาก็ส่งออกในราคาที่ถูกด้วยซึ่งในจำนวนนั้นนะประเทศ42ประเทศที่ได้รับผลกระทบประมาณครึ่งหนึ่งไม่มีการผลิตอาหารแบบข้าวของตัวเองเลยด้วยแล้วพอมันเริ่มแบบมีกลิ่นว่าแบบจะมีวิกฤตอาหารทุกคนตกใจหมดเลยยิ่งอินเดียบอกว่าแบนการส่งออกข้าวนะประเทศอื่นทำยังไงแบนตามจ้ะและนี่ก็คือลิสต์รายชื่อรวมทั้งโลกราว30ประเทศที่แบนการส่งออกอาหารเพื่อที่เขาจะเก็บเอาไว้ให้ประชาชนเขาได้กินตอนหน้าแล้งหรือว่าตอนสงครามปะทุเช่นอย่างเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่มั้งตอนนี้ซึ่งตอนนี้จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศที่ทำการส่งออกข้าวส่งออกสินค้าเกษตรที่จะต้องปลูกอาหารเท่านั้นหรอกนะที่จะเจ็บตัวจากการที่ปุ๋ยมันขาดแคลนแม้กระทั่งประเทศที่เพาะปลูกแค่พอเลี้ยงตัวเองอย่างแอฟริกาอย่างเงี้ยอันนี้ก็โดนกระแทกแรงเหมือนกันเพราะอย่างประเทศโซนแอฟริกาอย่างเงี้ยที่เขาไม่ถึงขั้นแบบเพาะปลูกขายเพราะเขาก็มีเงินไม่พอที่จะมาซื้อปุ๋ยเพื่อทำการเกษตรอยู่แล้วและยิ่งถ้าเกิดว่าปุ๋ยมันขาดแคลนแล้วปุ๋ยมันแพงขึ้นไปอีกแปลว่าอย่างแอฟริกาที่เขาปลูกเพื่อกินเองปุ๋ยน้อยลงไปอีกมีผลผลิตปลูกได้น้อยลงไปอีกก็จะมีโอกาสขาดแคลนอาหารมากขึ้นไปอีกแล้วบอกเลยว่า
แม้กระทั่งประเทศที่แบบเป็นคนรวยอะแต่ไม่มีทรัพยากรอาหารเป็นของตัวเองอะอันนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะเสี่ยงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนำเข้าอาหาร 90% เกาหลีใต้ก็นำเข้าทรัพยากรอาหารเยอะเหมือนกันหรือว่าจะเป็นประเทศรวยๆอย่าง UAE กาตาร์คูเวตคือเขาก็ไม่มีแหล่งเกษตรเป็นของตัวเองไงอันเนี้ยเขาก็จะต้องซื้ออาหารในราคาที่แพงไปกว่าประเทศที่ผลิตอาหารเองได้ซะอีกเนี่ยนะสงครามสัปดาห์ที่แล้วเราจะต้องมานั่งดูกันว่าวิกฤตพลังงานปริมาณพลังงานสำรองในแต่ละประเทศเหลือกี่วันสัปดาห์นี้มาเตรียมดูกันได้เลยว่าปริมาณอาหารสำรองฉุกเฉินของแต่ละประเทศอยู่ได้กี่วัน